What's up guys? We are at Fort Langley today at a National Historic Site of Canada, and it is a birthplace of British Columbia. สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fort Langley นะคะอยู่ที่ National Historic Site ของแคนาดาแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของเมือง British Columbia เลยนะคะประวัติก็จะกลับไปถึงปี 1800 เกี่ยวกับ Hudson Bay บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาเป็นบริษัทที่ก่อสร้าง Fort Langley ตรงนี้ขึ้นมานะคะจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ Hudson Bay จะใช้เกี่ยวกับการค้าขายขนสัตว์นะคะแล้วก็เมื่อปี 1800 กว่า Hudson Bay ก็ได้ค้นพบว่าแม่น้ำ Fraser ที่เขาใช้ขนส่งของเข้ามาเป็นแม่น้ำที่มีทองเยอะมากๆเลยนะคะ And here is about Fort Langley. It was first established in 1839 along the Fraser River, and this is the second built because the first fort got burnt down. We are right here at the statue right now, so let's get closer and take a look at he is Sir James Douglas. He is the first governor of British Columbia back in 1858 up until 1864, and I believe that he used to live in one of the houses in the site. So we are going to check out that house. ก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะที่ท่านเคยอยู่ในช่วงเวลานั้นเราก็จะเข้าไปในตัวไซต์กันนะคะ And here is the parking lot, and it is free to park. And there is a warning signs over here that car thieves work here, so don't forget to lock your car. And the gate is closed at 9 p.m.ตรงนี้ก็เป็นธงชาติของแคนาดานะคะเวลาธงขึ้นแค่ครึ่งเสาก็มีความหมายว่ามีการสูญเสียทหารหรือว่าบุคคลสำคัญนะคะเราก็ยังไม่ได้เข้าข้างในกันเลยนะคะก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากมายที่อยู่บริเวณข้างนอกนะคะฝั่งทางนี้ก็คงจะเป็นดีไซน์หน้าเดียวกันนะคะ4 ทิศแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนี่ก็เป็นข้างในนะคะเขาก็ยังจะเก็บรูปทรงบ้านเดิมๆก็อาจจะมีการซ่อมแซมนิดหน่อยนะคะแต่ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงมากนะคะจากแต่ก่อนก็เป็นรูปปั้นเมื่อกี้ที่เราไปดูกันเดี๋ยวเราจะวกลงไปนะคะตามถนนแล้วก็จะกลับเข้าไปในตึกแล้วเราก็จะเข้าไป
ดูข้างในกัน Let's take a look at all the main stuff from Fort Langley. Hi. นี่เลยค่ะผ้าห่มก็จะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งของ Hudson Bay นะคะ And here is a little history about James Douglas. Back in the 1858, that's the gold rush time. ถ้าต้องการผ้าห่มที่อุ่นๆนะคะก็นี่เลยค่ะผ้าห่มขนแกะนะคะ The fine details on it, guys. Like, this is so cool. It's so neat. And the spear mast over here also made from cedar wood. And และในห้องนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับการค้าขายและคนต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบริเวณนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าจากพยานชาวสโตโลคนหนึ่งนะคะที่เล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอคนต่างชาติพวกเขาก็มีความหวาดกลัวมากๆเกี่ยวกับลักษณะท่าทางและการแต่งตัว
ตรงนั้นก็คือป้อมของ Fort Langley นะคะ We are standing right next to a trading window. This is where they used to trade furs, blankets, cranberries, salmons, meadow goods. Alright, so going to start off over here. We are heading over to the corner over here. I wanted to take you guys upstairs. จะเข้าไปข้างบนตัวป้อมนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามืดไม่รู้มีไฟหรือเปล่านะคะก็มีไฟนะคะแล้วก็ไม่มีป้ายบอกว่าห้ามเข้าแต่ว่าไม่เห็นมีใครที่เข้ามาตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ This is the blacksmith shop.